ฝูงข้าสิการกราบน้อมป่านมกลมใส่บุญอันใดสิส่วนใส่ให้ถึงทีอาราธนาวาทอนคุณภาษีเสริญมากังยังทีเป็นสุภาษีภาษาพญาสารคือคุณภาษาปนาท้องกาลพันสารที่สมวาเทลาผู้ใหญ่เรื่องปาฏิวิธานทั้งปาริยัติบ่ด้อยภายขันธาโทราวิปัสสนาบ่ว่าอันใดดีสมพันลองอันคล้องไว้คุ้มค่าจังหวะบูชา